สองปาร์ตี้วันเกิดลูกชายคู่รักดารารวยมากแต่ไม่หือหวาอบอุ่นสุดๆได้เป็นว่าที่พี่ชายแล้วสำหรับน้องทะเลลูกชายของก้อยรัชวินและตูนบอดี้แลมและล่าสุดเพิ่งผ่านวันเกิดน้องทะเลมาในวันที่5ตุลาคม อายุครบสองขวบแล้วคุณพ่อคุณแม่ได้จัดปาร์ตี้วันเกิดให้ลูกชายอย่างเรียบง่ายโดยสาวก้อยได้เผยโมเมนต์บรรยากาศวันเกิดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแอปราทวินงงพร้อมแคปชั่นบอกว่าซ้อมเป่ามาสะดิบดีสุดท้ายให้พ่อเป่าเป่าไฮไลท์เด็ดสุดคือป้าแพรวทุ่มทุนสร้างใส่ชุดหนีมาเซอร์ไพรส์ทะเล หากถามว่าร้อนไหมบอกเลยว่ามากแต่ทะเลชอบพี่หมีมากเลยครับวันเกิดปีหน้าต้องเป็นพ่อพ่อละนะขอบคุณทุกๆคำอวยพรเค,ค้กและของขวัญที่มอบให้ทะเลนะครับ ผมขอมอบรอยยิ้มหวานๆแทนคำขอบคุณในรูปสุดท้ายนะคะบบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทะเลเทินสองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทะเลสองเยโซเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเคทีทะเลและบอกว่าสุขสัน์วันเกิดทะเลลูกรักเวลาสองปีเป็นอะไรที่ผ่านไปเร็วมากๆรู้สึกเหมือนเพิ่งคลอดหนูไม่นานนี้ ตอนนี้หนูก็พูดและวิ่งไม่หยุดแล้ววอวอและอีกไม่นานหนูกำลังจะได้เป็นพี่ชายแล้วนะแม่ขอให้ทะเลเป็นพี่ชายที่ดีรับน้องแบ่งของเล่นแบ่งขนมให้น้องด้วยนะคิดฝันสิ่งใดอยากเรียนรู้สิ่งไหนพ่อแม่จะคอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้หนูเสมอนะครับ ขอให้หนูเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงทั้งกายและใจได้เจอแรงบันดาลใจดีใจดีในชีวิตและอย่าลืมที่จะแบ่งปันรอยยิ้มและความสุขให้ผู้อื่นด้วยนะครับรักทะเลที่สุดจากแม่แม่ปอลอปีนี้ลูกโป่งและเค้กมาในธีมอวากาศจากแอดบอลลนป๊อปป๊อปแอดเทโรลิงพินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทะเลทะเทินสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทะเลสอวายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเคทีทะเล